วันนี้กลับมาพวกคลิปนั่นหนึ่งคือขยะในคลิปนี้เป็นเศษกล่องเศษลังกระดาษนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำตัวกระดาษเนี้ยมาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากกล่องเศษกระดาษครับผม